พี่จ๋าหนูขอกินนมหน่อยนะเฮ้ยพี่จ๋าหนูขอกินนมหน่อยได้ไหมเล็บนับหนูอ่อนแล้วนะพี่ไม่มีนมให้กินหรอกนะน้องไปขอป้านุ่นไปป้าหนูขอกินนมหน่อยนะ